สวัสดีทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหัศจรรย์แห่งกรรมมิราเคิลดีความกตัญญูเป็นหลักธรรมที่พระพุทธศาสนาสอนให้คนเป็นคนดีก่อให้เกิดความเมตตาเอื้ออาทรกันในสังคมซึ่งเป็นที่ปรารถนาต้องการในทุกชุมชนทุกองค์กรและทุกสังคมทุกยุคทุกสมัยคนที่มีคุณสมบัติของความกตัญญูจะผลักดันนำความเจริญรุ่งเรืองมาให้กับครอบครัวและทุกสถานที่ที่เขาไปย่อมมีความสุข ความกตัญญูเป็นคุณสมบัติและสัญลักษณ์ของคนดี เป็นบุคคลย่อมประสบความสำเร็จก้าวหน้าเจริญรุ่งเรือง เป็นหลักปฏิบัติในการดำเนินชีวิตของสัตบุรุษ ในสังคมชาวพุทธ คนที่มีความกตัญญูกตเวทีย่อมเป็นผู้ควรค่าแก่ความรักมีเกียรติมีศักดิ์ศรีและได้รับการยกย่องจากผู้คนในสังคม คนไทยยกย่องสรรเสริญผู้ที่มีความกตัญญูและตำหนิผู้ที่ไม่รู้จักบุญคุณคน คนที่ไม่กตัญญูไม่รู้จักบุญคุณคนอื่นทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต และไม่เป็นที่ยอมรับของสังคมไม่มีศิลปะในการดำเนินชีวิต จิตใจขาดน้ำหล่อเลี้ยงหยาบกระด้างไม่รู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเราขาดความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น ไม่มีความเมตตาต่อผู้อื่น ความกตัญญูตามแนวพุทธศาสนา ความกตัญญูรู้คุณเป็นเครื่องหมายของคนดีที่สอนให้บุคคลรู้คุณของคนอื่นและต้องตอบแทนคุณแก่บุคคลที่สร้างประโยชน์ให้แก่เราอย่างมากมายไม่ใช่ว่าจะตอบแทนกันแล้วก็จะหายกันแต่ยังหมายถึงรำลึกถึงพระคุณที่เคยได้รับอุปการะแก่เราด้วยความเคารพยิ่งสิ่งที่ควรกตัญญูมีดังนี้หนึ่งกตัญญูต่อบุคคลบุคคลที่ควรกตัญญูได้แก่ใครก็ตามที่มีบุญคุณควรแก่การระลึกถึงและตอบแทนคุณเช่นบิดามารดาครูบาอาจารย์สามีภรรยาญาติพี่น้องและคนอื่นๆที่เคยอุปการะเราตอนที่เรากำลังทุกข์ยาก2กตัญญูต่อสัตว์เช่นสัตว์ที่มีพระคุณต่อเราที่ช่วยเหลือทำงานให้แก่เราควรเลี้ยงดูเขาอย่างดีเช่นช้างม้าวัวควายสุนัขที่ช่วยเฝ้าบ้านเป็นต้น3กตัญญูต่อสิ่งของได้แก่สิ่งของทุกอย่างที่มีคุณต่อเราเช่นหนังสือที่ให้ความรู้อุปกรณ์ทำมาหากินไม่ควรทิ้งขว้างหรือทำลายโดยไม่เห็นคุณค่าความกตัญญูทำได้ไม่ยากเพียงแต่มีจิตใจที่บริสุทธิ์และจริงใจสร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้แก่ท่านเหล่านั้นตามสมควรแก่ความสามารถและโอกาสอำนวยและที่สำคัญควรมีจิตใจที่เมตตาอารีช่วยเหลือผู้อื่นเหมือนที่ผู้อื่นเคยช่วยเหลือเราผลบุญจะได้ส่งผลให้แก่เราทั้งในวันนี้และในวันหน้าทั้งชาตินี้และชาติหน้าแต่ในการแสดงการกตัญญูนั้นต้องลงแรงกายและแรงใจเสียสละความสุขบางอย่างของตนเองต้องทำด้วยความเต็มใจไม่กลัวต่อความยากลำบากที่ต้องเผชิญในแต่ละก้าวเหมือนต้องแบกหินหนักไปกับตัวเราถ้าไม่มีความกตัญญูก็เดินไปอย่างตัวเบาสบายเหมือนแบกนุ่นไม่เหนื่อยไม่ต้องรับผิดชอบใดๆผลตอบแทนของความกตัญญูก็แตกต่างกันกฎแห่งกรรมที่ตอบสนองก็แตกต่างกันเช่นกันเห็นชัดๆในชาตินี้ไม่ต้องพูดถึงเวลาไม่ต้องถึงว่าแรงกตัญญูจะส่งไปในชาติหน้าอย่างใดคนที่ทำดีย่อมได้ดีอย่างแน่นอนพุทธศาสนากล่าวว่าผู้ที่ควรปฏิบัติให้ถูกต้องตามหน้าที่มีด้วยกัน6อย่างคือทิศทั้ง6ในพุทธศาสนาได้แก่ทิศเบื้องหน้าบิดามารดาทิศเบื้องขวาครูบาอาจารย์ทิศเบื้องหลังบุตรภรรยาทิศเบื้องซ้ายมิตรสหายทิศเบื้องต่ำบ่าวไพร่ผู้อยู่ใต้บังคับบัญชาทิศเบื้องบนได้แก่พระสมณะชีพราหมณ์นักบวชทั้งหลายทิศทั้ง6มีความสำคัญต่อมนุษย์และเป็นที่มาของนิสัยใจคอเป็นที่มาของความเก่งความดีเป็นที่มาของความสุขความเจริญทั้งชาตินี้และชาติหน้าสิ่งเหล่านี้ไม่ว่าใครก็จะได้มาง่ายๆต้องขึ้นอยู่กับการปฏิบัติหน้าที่อย่างสมบูรณ์ของทิศทั้ง6ดังนี้ 1. ผู้ที่อยู่ตรงกลางปฏิบัติตัวตามหน้าที่ที่ดีประจำทิศให้ได้ครบถ้วน 2. ที่ทั้ง6ที่อยู่รอบข้างต่างปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างเหมาะสมตามหน้าที่ประจำทิศของตนผู้ที่ถูกหล่อล้อมจากทิศทั้ง6ที่ดีเกิดสำนึกในการรับผิดชอบ 1. มีความสำนึก
รับผิดชอบต่อตัวเองมีความสำนึกรับผิดชอบต่อสังคมมีความสำนึกรับผิดชอบต่อศีลธรรมและเศรษฐกิจมีความสำนึกรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมให้ถามตัวเองว่าตัวเราและที่ทั้ง6ได้ทำหน้าที่ของตนเองสมบูรณ์แล้วหรือยังหญิงคนหนึ่งเธอเป็นลูกคนสุดท้องจากบรรดาพี่น้อง3 คนพี่ชายคนโตเป็นเศรษฐีมีเงิน100 ล้านแต่น่าเสียดายเขารักแต่ครอบครัวของเขาคือลูกเมียและหลานของแท้ๆของเขาเท่านั้นไม่มีจิตเมตตาที่จะช่วยเหลือพี่น้องเลยยังดีหน่อยที่จ่ายเงินเดือนให้แม่พอมีพอกินผ่านไปเดือนๆไม่ได้ให้กินอย่างฟุ่มเฟือยหรือสุขสบายทั้งๆที่เขาสามารถทำได้แต่เขาไม่ทำเขาบอกจ่ายแค่เงินอย่างเดียวนอกนั้นอย่าพูดถึงเรื่องความเดือดร้อนใดๆเขาไม่สนใจและด่าว่าเสียหายอีกหากใครไปขอความช่วยเหลือจากเขาจนไม่มีใครกล้าพูดหรือเล่าถึงความเดือดร้อนใดๆซึ่งเป็นเจตนาที่ตัวเขาต้องการไม่ให้ใครมายุ่งเกี่ยวกับตัวเขาเลยต่อมากล่าวถึงพี่สาวคนกลางเป็นแม่สามีตายตัวเองอาศัยอยู่กินกับลูกสาวและลูกเขยอีกทั้งตัวเธอเองก็ป่วยเป็นหลายโรคจึงช่วยเหลือตัวเองไม่ได้อาศัยลูกสาวดูแลแต่ก็มีจิตใจดีถ้าแม่หรือน้องสาวเดือดร้อนเอ่ยปากขอความช่วยเหลือเธอช่วยเหลือทันทีเท่าที่ช่วยได้โดยไม่เคยปิดปากว่าใดๆทั้งสิ้นต่างจากพี่ชายมากลูกชายและลูกสาว2 คนนี้นั้นหลายเดือนจะมาเยี่ยมแม่สักครั้งหนึ่งดังนั้นภาระทั้งหมดในการดูแลแม่ที่ชราและมีโรคประจำตัวมากมายอีกทั้งป่วยติดเตียงช่วยเหลือตัวเองไม่ได้การกินอยู่การจัดหาอาหารยาพาไปหาหมอตามนัดเสื้อผ้าหน้าผมเครื่องนุ่งห่มทุกอย่างน้องคนเล็กต้องเป็นคนดูแลจัดการให้ทั้งหมดโดยไม่มีลูกคนไหนจะถามถึงอาการป่วยไข้ของแม่เลยว่าเป็นอย่างไรบ้างก่อนที่เธอจะเสียสละตัวเองมาดูแลแม่เธอทำงานบริษัทต่างชาติเธอที่มีสาขาทั่วโลกแต่เธอลาออกมาก่อนเพื่อมาสารฝันอยากเป็นเจ้าของกิจการของตัวเองจึงหุ้นกับเพื่อนแต่ไปไม่ได้นานก็ต้องปิดกิจการจึงเป็นบทเรียนว่าอย่าทำกิจการกับใครเด็ดขาดให้ทำกิจการด้วยตัวของเราเองคนเดียวเนื่องจากเธอก็ผันตัวเองมาเป็นนักขายอสังหาริมทรัพย์อิสระทำได้ไม่นานแม่มาป่วยดังที่กล่าวมาข้างต้นพี่ชายที่มีศักยภาพในการดูแลแม่แต่ไม่เอาบอกไม่มีใครดูแลแม่ก็จะเอาแม่ไปทิ้งบ้านพักคนชรานั่นหมายความว่าบีบให้น้องคนเล็กดูแลแม่โดยที่ไม่ได้จ่ายค่าขนมให้น้องเลยก็ให้ใช้กินกับเงินเดือนที่เขาจ่ายให้แม่เล็กๆน้อยๆนั่นเธอต้องเสียโอกาสในการหาเงินเลี้ยงตัวเองซึ่งสมัยนั้นอินเทอร์เน็ตยังไม่บูมเหมือนสมัยนี้ดังนั้นเมื่อไม่กี่ปีนี้เองที่เปิดโอกาสให้คนได้สร้างเงินหารายได้ทางโลกออนไลน์แต่เธอไม่มีโอกาสได้ทำเพราะระยะหลังแม่เขาออกโรงพยาบาลบ่อยมากเนื่องจากอายุ95 ปีแล้วเป็นธรรมดาของความเสื่อมของสังขารก่อนแม่จะตายไม่กี่วันแม่พูดว่าลูกไม่ต้องเสียใจที่ลำบากมาดูแลแม่เป็นเวลานานหลาย10 ปีเพราะหลังจากที่แม่ตายไปแล้วลูกจะรวยกว่าพี่ชายที่มีเงิน100 ล้านเสียอีกเธอหัวเราะจะเป็นไปได้ยังไงมองไม่เห็นหนทางเลยเพราะตอนนี้เธอก็แก่แล้วเช่นการอายุ60กว่าแล้วไม่มีใครจะมาจ้างทำงานคิดว่าถ้าแม่ตายก็จะขายของออนไลน์ไม่ต้องใช้ทุนมากแม่บอกว่าไม่ต้องทำหรอกเดี๋ยวก็รวยเองรวยกว่าใครๆด้วยตอบแทนความกตัญญูที่ลูกเสียสละดูแลแม่อย่างดีแม่พูดก่อนตายเพียง2 วันหลังจากจัดการศพเรียบร้อยเธอก็เริ่มมาเขียนเรื่องกฎแห่งกรรมลงใน YouTube และเริ่มมาขายอสังหาริมทรัพย์ลงใน Facebook แต่ราคาสูงมากคนไทยไม่มีเงินที่จะซื้อมีแต่ต่างชาติเท่านั้นที่จะซื้อได้เพราะราคาสังหาริมทรัพย์แต่ละชิ้นมีมูลค่าหลายร้อยล้านบาทขึ้นไปเธอไม่จับทรัพย์ราคาถูกเพราะได้คอมมิชชั่นน้อยเธอต้องการคอมมิชชั่นมากๆเพื่อซื้อบ้านอยู่อาศัยจึงต้องจับทรัพย์ที่มีมูลค่าหลายร้อยล้านบาทอยู่มาวันหนึ่งมีนักธุรกิจต่างชาติติดต่อเข้ามาใน Facebook และ Instagram ว่าต้องการซื้ออสังหาริมทรัพย์
เธอก็ไม่ได้สนใจเธอลบข้อความออกเพราะไม่แน่ใจว่าจุดประสงค์ที่ติดต่อมาเพื่ออะไรเพราะในแต่ละวันมีผู้ชายทั่วโลกติดต่อมาแชทคุยกับเธอพูดแต่เรื่องความรักอย่างเดียวซึ่งเธอไม่ต้องการเธอต้องการสร้างตัวหาเงินซื้อบ้านเนื่องจากว่าอายุ60กว่าแล้วเสียโอกาสในการหาเงินไป20ปีตอนนี้ต้องรีบหาเงินเร็วๆจนกระทั่งนักธุรกิจต่างชาติคนนี้ไม่ยอมยิงแชทรัวๆเข้ามาใน Facebook และ Instagram เธอจึงสงสัยว่ามีเรื่องอะไรนักหนาผิดปกติกว่าแชททั่วๆไปในแต่ละวันที่ยิงเข้ามาเธอเลยตอบแชทไปว่าต้องการอะไรที่แชทมาขนาดนี้เขาบอกว่าเขาต้องการซื้ออสังหาริมทรัพย์ที่เราลงโฆษณาใน Facebook อีกทั้งเฝ้ามองมาหลายปีแล้วศึกษานิสัยใจคอของเธอจาก Facebook มีแต่เรื่องการทำงานและดูซีเรียสมากไม่มีเรื่องชู้สาวใดๆเลยดูเป็นคนจริงจังจริงใจตรงๆไม่เสแสร้งเขาบอกว่าจะซื้ออสังหาริมทรัพย์มูลค่าหลายร้อยล้านบาทจำเป็นต้องศึกษานิสัยของคนเสนอขายก่อนว่าเป็นคนเช่นไรเชื่อถือได้หรือไม่เขากลัวเจอคนหลอกลวงเพราะบอกว่าจะซื้ออสังหาริมทรัพย์เธอใจพองโตอยากขายเพราะจะได้เงินที่จะซื้อบ้านได้1หลังเขาถามเรื่องส่วนตัวละเอียดยิบยับจนเธอสงสัยมันเกี่ยวอะไรกับการซื้อหาอสังหาริมทรัพย์ทำไมต้องถามมากมายขนาดนี้ไม่เห็นถามเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เลยจะซื้ออะไรก็ต้องบอกโลเคชันของทรัพย์นั้นว่าจะขายเขาจะมาตรวจสอบเองจากนั้นเขาก็แนะนำตัวเองว่าเขาเป็นพ่อม่ายลูกติดหนึ่งต้องการหาผู้หญิงมาเป็นคู่ชีวิตอยู่ด้วยกันจนแก่เฒ่าและก็จะซื้ออสังหาริมทรัพย์ที่เธอขายด้วยได้ประโยชน์ทั้ง2อย่างคุยไปคุยมาคุยสม่ำเสมอเขาจะเป็นฝ่ายขยันแชทโทรศัพท์มาหาตลอดเวลาคุยจนรู้จักนิสัยใจคอและเขาก็ขอแต่งงานกับเธอเธอบอกว่าจะแต่งได้อย่างไรเมื่อไม่รู้จักเกี่ยวกับตัวเขาเลยมีแต่เขารู้เรื่องของเธอฝ่ายเดียวฉันก็แก่อายุ60กว่าแล้วฉันยากจนนะฉันมีแต่ตัวคนเดียวแต่มีความซื่อสัตย์จริงใจมีความรับผิดชอบฉันไม่สวยอ้วนเตี้ยและก็ถ่ายรูปให้เขาดูส่งไปให้ไอเดียเดี๋ยวนั้นเลยในสภาพที่เป็นจริงไม่ได้เสริมแต่งอะไรทั้งสิ้นเพื่อวัดใจว่าฉันเป็นของฉันแบบนี้จะแต่งด้วยหรือส่วนตัวเขาก็ดูดีมากทั้งสูงใหญ่เธอถามว่าเราเป็นใครเขาเป็นใครทำงานอะไรเขาตอบว่าเขาเป็นสถาปัตยกรรมออกแบบก่อสร้างซื้อเที่ยวก่อสร้างไปทั่วโลกและเขาจะมาจดทะเบียนสมรสที่ประเทศไทยพร้อมกับซื้ออสังหาริมทรัพย์รับเธอไปอยู่ที่อเมริกาด้วยกันเขามีอาคาร1หลังเป็นห้างสรรพสินค้าสูง25ชั้นมีบ้านใหญ่อีก1หลังถ่ายรูปมาให้ดูมีบริษัทเขียนแบบก่อสร้างเองและคนงานอีกหลาย10คนเขาให้เธอรู้แค่นี้อื่นๆอีกมากมายเมื่อทั้งคู่จดทะเบียนสมรสและเขาก็จะทำพินัยกรรมแบ่งทรัพย์มรดกให้เธอและลูกชายคนเดียวของเขาถ้าเป็นอะไรไปทุกอย่างจะได้ไม่ลำบากทุกคนก็ไม่ลำบากมีแต่คนอิจฉาเธอที่เธอโชคดีได้แต่งงานกับมหาเศรษฐีที่รวยมากและรักเธอมากด้วยเขารักในความดีที่เธอเป็นไม่ได้รักที่รูปร่างลักษณะภายนอกของเธอเขาบอกผู้หญิงสาวสวยมีมากมายทั่วโลกมักไม่มีความซื่อสัตย์ไม่จริงใจคุยไม่เกิน3ประโยคขอเงินหลอกเงินซึ่งเขาไม่ใช่คนโง่ที่จะเอาถูกหลอกด้วยเงินหรือเขาไม่มีเวลาที่จะมาพูดคุยกับผู้หญิงเขาว่าผู้หญิงเหล่านั้นต้องการแต่เงินหลอกเงินอย่างเดียวเขาจะมาหาเขาเลือกเธอเพราะเธอเป็นคนจริงใจพูดตรงๆไม่ได้เสแสร้งและซื่อสัตย์เขาดูคนออกว่าใครจริงหรือไม่จริงทุกอย่างเป็นจริงดังที่แม่พูดก่อนตาย2 วันว่าเธอจะสบายกว่าใครๆด้วยแรงกตัญญูที่เธอมีสิ่งดีๆก็เข้ามาหาเธอเองโดยเธอไม่ได้ไปวิ่งไปขวายคว้าหามันแต่มันวิ่งมาหาเธอเองนี่คือมหัศจรรย์แห่งแรงกตัญญูสวัสดีค่ะ